เ
เบียบมันมากแต่เมียกับอะไรเอาอย่างนี้ขนลูกมาด้วยแล้วกูสับเด็กลูกที่เหลืออะไรกันมาเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตฝากพิเศษคนที่อกหักข้ามปีไหนใครอกหักมามีไหมคะแต่ว่าคนที่อกหักนี่ก็คือเขาคบกันแล้วแต่บางคนยังไม่ขึ้นสถานะคบด้วยซ้ำยังอยู่ในสถานะอะไรหรือเรียกอย่างหนึ่งได้ไหมว่าแค่คนคุยใครอกหักข้ามปีขยับเข้ามาทางนี้ช่วยเลยบอร้องหน่อยจนพ่อซื้อดีปะบอกมีอย่างเลี้ยงไปสิ่งที่เธอก็มาอยู่ในใจเป็นเวลาสิหอบความรักที่มีในใจก็เริ่มที่ได้แล้วตอนนี้แต่เธอยังมีท่าทีก็อยากชัดเจนบอกอยากก็ไม่ใช่น้ำกันไม่อยากคนผิดเธอก็เป็นจังสิว่ากันไปเมื่อมือสักทีให้เฮาดีใจให้เราได้ทำให้ชื่นใจหน่อยเราแค่
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
คุณ